เพื่อนช่างท่านใดที่กำลังมองหานะครับครีมล็อกดีๆปากแข็งๆนิ่มมือเลือกแบรนด์นี้นะครับVise-Gribไม่มีผิดหวังครับไม่มีผิดหวังเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันให้ดูไม่มีผิดหวังเหล็กหนานะครับเกรดดีมากซึ่งราคาก็เหมาะสมนะครับเราได้มาปุ๊บเดี๋ยวเราจะแกะกล่องกันเลยซึ่งในตัวนี้แม้จะขึ้นสนิมหรือว่าใช้งานมาหนักแค่ไหนนะครับข้อดีของเขาก็คือเจ้าปากข้างในนี้ครับปากข้างในตรงนี้นะหนีบน็อตหนีบอะไรมันจะไม่ถลอกแล้วก็มันก็จะไม่บิ่นนะตรงนี้ฟันมันจะไม่ล้มซึ่งแข็งมากเห็นไหมครับแข็งมาก